สวัสดีครับมาเจอกันอีกนะครับกับรอยโค้งลูกภูพานนะครับก็จะปรับศูนย์อีกนะครับในระยะ15 ก้าวเต็มๆนะครับ15 ก้าวเต็มๆนะครับมาดูกันว่าทำไมต้องปรับอีกคลิปที่แล้วนะครับผมปรับไปในระยะ25 ก้าวนะครับในระยะ25 ก้าวแล้วนี่ครับผลออกมาเป็นแบบนี้นะครับผลออกมาเป็นนี่ชุดแรกครับนัดที่2นัดที่3อันนี้ชุดแรกชุดที่2ครับผมเล็งตรงนี้นะครับผมเล็งตรงนี้แล้วยิงเกาะกลุ่มครับมาทางซ้ายครับอันนี้ผมจะเลื่อนนะครับขยับเข้ามาอีกขยับเป้าเข้ามาอีกครับเป็นระยะ15 ก้าวนะครับเลื่อนเข้ามาอีก10 ก้าวเดี๋ยวมาดูกันว่านะครับผลมันจะเป็นยังไงผมจะยิงในวงกลมนี้นะครับโอเคครับผมจะยิง3 นัดนะครับ
ดูกันครับผมก็นะครับผมเล็งตรงนี้นะครับชุดนี้ที่แรกว่าจะยิง3 นัดนะครับเห็นมันเข้าเป้าดีก็เลยซ้ำให้เลยนะครับนะนัดแรกน่าจะเป็นนัดนี้ครับมองมานะครับมองเห็นในระยะนี้จากนั้นก็ผมเล็งตัวนี้ครับในระยะ15-9นะครับกระสุนยังสูงนะครับกระสุนสูงอยู่เล็งจุดนี้ครับยังสูงถ้าเป็นระยะ20น่าจะพอดีนะครับกระสุนจะไปบรรจบกับเส้นตัดพอดีนะครับตรงนี้นะครับถือว่านะครับพอใจครับตรงนี้นะระยะ15-9พอใจครับชุดนี้ครับก็ครับถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับฝากติดตามช่องลอยโค้งลูกภูพานด้วยนะครับคลิปนี้ผมมารีวิวนะครับการปรับตั้งเรดดอทนะครับเพราะว่าทำไมผมต้องตั้งใหม่เพราะว่าผมลื้อครับลื้อแล้วผมกลับอีสานนะครับมาที่บ้านมาที่อีสานนะครับ15 ลานะครับอันนี้ผมมาลานะครับ15ออกหากิ้งนกเลยครับโอเคครับก็ฝากขอบคุณฝากติดตามช่องนะครับได้ลอยโค้งลูกภูพานครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับขอบคุณครับ